ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมมาเองนะฮะในคลิปนี้นี่เราก็ยังอยู่กับเรื่องเชนซอว์แมนอยู่เหมือนเดิมเนาะจากคลิปที่แล้วเลยในวันนี้นะฮะเราจะมาวาดตัวละครที่ชื่อว่ากวางซีนะฮะซึ่งนางเป็นตัวละครที่หล่อสวยแล้วก็เก่งนะฮะแต่เสียอย่างเดียวฮะนางชอบผู้หญิงอะซึ่งภาพจะออกมาเป็นไงนั้นก็ตามไปดูกันเลยครับผมไป Ha